รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นได้พระราชทานพระราชดำรัสเรื่องของทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นการทำการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีการจัดสรรที่ดินทำกินแล้วก็ทำการเกษตรเลี้ยงปลาทำหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ภายในพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จซึ่งจะทำให้เกษตรกรหรือคนที่น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ไปใช้ในการดำเนินชีวิตก็จะสามารถอยู่ได้แบบพอมีพอกินอยู่กันอย่างพอเพียงมีผลผลิตทางการเกษตรที่ตนเองทำนั้นเกิดขึ้นแล้วก็บริโภคได้ตลอดทั้งปีหากทำได้มากยังเหลือไปขายสร้างรายได้ด้วยนะคะนี่คือแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ที่พระราชทานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 ค่ะวันนี้ดิฉันจะพามาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยมาอยู่ที่พื้นที่ที่เป็นจุดกำเนิดของทฤษฎีใหม่เลยนะคะนี่ก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาฟังเรื่องราวความเป็นมากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เห็นพัฒนาการตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้ขอต้อนรับคุณศรีวภาแม้นบุตรผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวอันทรงคุณค่านี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะพี่ศรีวภานี่คือเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดหรือเปล่าคะใช่ค่ะเกิดที่นี่ค่ะเกิดที่ตำบลห้วยบงนี่ตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้เลยที่วัดมงคลนี้เลยค่ะเมื่อก่อนนี่ประชากรอยู่กันเยอะไหมคะในแถบนี้ก็เยอะค่ะก็ยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็ยังอยู่กันค่ะมีเพิ่มขึ้นด้วยที่ว่ามีอำเภอเฉลิมพระเกียรติมีโครงการที่ดีๆเข้ามาก็มีประชากรเพิ่มขึ้นค่ะตอนนี้มีสักกี่ครัวเรือนในเฉพาะของผู้ใหญ่ในหมู่ 5 ตำบลห้วยบงนี้มี330แต่มี109ครัวเรือนค่ะ109ครัวเรือน330 คน330 คนค่ะนี่เฉพาะหมู่เดียวนะเฉพาะหมู่เดียวโอ้โหนี่คือเป็นที่ไม่มีปัญหาเรื่องการย้ายถิ่นไม่มีค่ะมีแต่ครัวเรือนเพิ่มขึ้นประชากรเพิ่มขึ้นเพราะว่าได้รับการพัฒนานั่นเองเป็นคนที่นี่มาตั้งแต่กำเนิดสมัยก่อนกับตอนนี้มันต่างกันไปยังไงขนาดไหนคะโอ้ต่างมากค่ะเพราะว่าแต่ก่อนนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แห้งแล้งค่ะดินเนี่ยแห้งแล้งมากประสบปัญหาก็คือการทำเกษตรกรเนี่ยมีประสบปัญหาในเรื่องการทำนาพื้นที่ไม่ได้ผลค่ะเพราะมันเป็นดินที่แห้งแล้วเวลาฝนตกมาก็ดินจะไม่อุ้มน้ำค่ะพูดอย่างนี้ทำให้เห็นจากตรงนี้แล้วต่างไปว่ามองไม่เห็นภาพความแห้งแล้งเลยนะคะเนี่ยพระองค์ท่านได้พวกเราชาวบ้านวัดมงคลเนี่ยค่ะได้ตรงโครงการของพระองค์เนี่ยคือสระใหญ่เติมสระเล็กด้วยและอีกอันหนึ่งก็คือคลองชลประทานตรงนี้ค่ะซึ่งชาวบ้านพลิกชีวิตเลยค่ะชาวบ้านได้กระทำการเกษตรเนี่ยได้ถึง 80% ด้วยซ้ำไปเพราะว่าได้ของพระองค์ท่านจริงๆแล้วก็หลังจากทำเกษตรกรทำนาแล้วก็จะได้เป็นการปลูกผักเสริมอาชีพด้วยนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านทรงสอนจากทฤษฎีใหม่คือก่อนหน้านี้เวลาที่เกษตรกรทำอะไรก็จะทำอย่างเดียวทำนาก็ทำอย่างเดียวและแถมยังนาก็ไม่ค่อยได้ผลด้วยปีหนึ่งก็ทำแค่นั้นแล้วก็กินทั้งปีค่ะไม่มีอะไรที่แบบจะดีขึ้นเลยก็ได้บุญได้บารมีของพระองค์ท่านนี่คือได้ตรงนี้จริงๆได้บุญบารมีของพระองค์ท่านให้ชาวบ้านได้มีชีวิตที่แบบพลิกชีวิตของชาวบ้านที่นี่จริงๆอยู่ดีกินดีค่ะเวลาที่ตอนแรกเลยนะคะตอนก่อนที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็พอมีแนวพระราชดำริแล้วชาวบ้านได้มีส่วนร่วมยังไงคะอย่างเช่นบางคนก็จะต้องมีการจัดสรรที่คือมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งสนองพระราชดำริก็ต้องมาหาซื้อที่มาทำความเข้าใจกับชาวบ้านแถวนี้ว่าตรงนี้จะกลายเป็นอะไรตอนนั้นพอจำได้ไหมคะก็จะมีคุณแม่ค่ะคือนางบุญเรืองราวิศรีแล้วก็นางตอดบุญนาคก็ได้ซื้อของนายขวัญเมืองประปลิวค่ะตอนนั้นก็คือเหมือนเรายังไม่ทราบว่าเป็นใครมาซื้อแต่เหมือนคุณแม่เกิดให้ฟังว่าเหมือนเป็นคนใจบุญอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูลักษณะแล้วท่านบอกว่าน่าจะเป็นคนใจบุญได้มาช่วยเหลือนะคะ
ท่านก็เลยว่าหาพื้นที่ของนายขวัญเมืองให้อะค่ะ ค่ะ ก็คือมีทั้งที่คุณแม่ ค่ะ แล้วมีทั้ง ที่ของคุณแม่นี่รอบ ขวัญเมือง สองอะค่ะ อ๋อ ได้ค่ะได้ถวายพระองค์ท่านไปไล่เศษอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านได้ไปขยายพื้นที่ก็ได้ซื้อของคุณแม่ แล้วก็คุณแม่ก็ถวายอีกไร่หนึ่ง อ๋อ ค่ะ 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 นี่ก็คือจุดตอนเริ่มต้น ใช่ค่ะ เพราะว่าโครงการเนี่ยคือเหมือนกับว่ามีพระราชดำริ แล้วก็จุดหลักก็คือวัดมงคล ใช่ค่ะ แต่ว่าที่ตรงเนี้ยก็เป็นของคนโน้นคนนี้เป็นของชาวบ้านที่อยู่ ใช่ เดิม ค่ะ ก็เลยต้องรวบรวมเป็นแปลง เป็น ใหญ่ แปลงใหญ่ เพื่อที่จะเป็นโครงการ ค่ะ ขนาดนี้ ขยายให้เป็นพื้นที่ที่พระองค์ท่านตั้งใจว่าต้องเป็น 30 อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เห็นแบบเป็นรูปธรรม ค่ะแล้ว ค่ะ ให้ชาวบ้านเราได้เอาไปปรับใช้และบูรณาการใช้ในส่วนของชาวบ้านนะคะไม่ ค่ะ จำท่านบอกไม่จำเป็นต้องว่าให้ตาม ตรง พะองค์ เป๊ะขนาดนี้หรอก ค่ะ ค่ะ ตอนแรกพอมีโครงการแบบนี้ แล้วก็พระราชทานพระราชดำริเรื่องทฤษฎีใหม่ งงกันไหมคะ งงกันไหมตอนแรกๆที่ท่าน งง สอน อันนี้งงตั้งแต่ตอนซื้อที่แล้ว ต้องค่ะ งงตั้งแต่ต เรา อน ไม่ ซื้อ รู้ ที่แล้ว ท่านจะทำอะไรจะออกมาเป็นยังไงเราไม่ทราบเลย ก็ทีแรกก็งงตอนที่ซื้อที่ก่อนนะคะว่าท่านบอกว่าท่านบอกว่ามีท่านใจบุญซื้อนะคะยังไม่ได้ ค่ะ ทราบว่าใครเป็นคนซื้อ แต่พอถึงวันโอนท่านดรไม่รู้ ท่านดรสุเมธตันติเวชกุล ท่านก็นัดไปที่ที่ดิน แล้วท่านบอกว่า เลขธิกรบริษัท อยากทราบไหมคุณแม่มาพูดให้ฟังแล้วก็ท่านบอกว่าอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าใครผู้ใจบุญของ ท่านเป็นใครท่านก็ชี้ไปที่ป้ายอะค่ะตรงนั้นเราก็เลยกลับมาก็มาพูดให้ชาวบ้านฟังแล้วก็ปราบปลื้มว่าคงจะแบบจะได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยตามที่ท่านต้องการอยากจะช่วยเนาะท่านคงเล็งเห็นแล้วว่าชาวบ้านตรงเนี้ยคือลำบาก ค่ะ เพราะว่าหลังจากทำนาก็ไม่ได้ผลแล้วบางครอบครัวต้องย้ายถิ่นฐานไปทำไร่ ค่ะ ด้วยอะค่ะลำบากมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ ก็เลยเป็นชีวิตใหม่ที่ ค่ะ เกิดจากสิ่งดีๆ ที่ได้ท่านพระองค์ท่านได้พระราชทานมานะคะ ใช่ ก็คือพอหลังจากที่เราทราบแล้วว่าโครงการจะทำอะไร ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มเข้ามามีส่วนเริ่มมาดูว่าพระองค์ท่านทรงสอนอะไรขุดทำอะไรต่างๆนานา ค่ะ จนเริ่มเข้าใจ ค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรจากโครงการนี้ ซึ่งทำให้เห็นเป็นรูปธรรมบ้างคะ ค่ะก็โครงการนี้มันจะมีหลากหลายนะคะตอนนี้ชาวบ้านก็ได้นำไปใช้ก็คือปรับใช้ในพื้นที่หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวก็ปลูกข้าวโพดหรือไม่ก็ปลูกผักใบโหระพากะเพราปลูกผักสวนครัวที่นำไปขายตามตลาดนัดได้ ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยทำแบบนั้น ยังไม่มีค่ะ อืม ยังไม่มีเพราะแต่ก่อนยังไม่มีการปลูกผักเลยปลูก ค่ะ แค่กินกันตามรั้วบ้าน อืม ค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีการปลูกผักแล้วก็นำไปเป็นอาชีพเสริมอะค่ะ ค่ะ เพราะว่าการ รอข้าวอย่างเดียวไม่ได้ รายปีเนี่ยก็คือแต่ก่อนทำนาแล้วเราต้องใช้ไปเป็นปีใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เราเหมือนกับว่าครัวเรือนเนี่ยได้เก็บเงินออม อ๋อ ได้ออมแล้วก็ได้ใช้เงินในส่วนของอาชีพเสริม ค่ะ ค่ะ คือนอกจากจะมีกินในครัวเรือนแล้ ใช่ ว ทุกอย่างที่ปลูกมันกินได้ ค่ะ หมดอยู่แล้ว ค่ะ ยังมีขายตลอดทั้งปีด้วย ใช่ค่ะ หน้านี่ก็ขายนี่ อ่า หน้านี่ก็ขาย ใช่ นี่ ค่ะ ปลูกผักอะไรก็ขายได้ ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็รัฐบาลก็หนุนเสริมมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโครงการของประชารัฐโครงการอะไรที่ว่ามีไก่มาเสริมอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ได้เลี้ยงไก่ด้วย แล้วก็นำไก่ขายในพื้นที่ไข่อะค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะได้ในส่วนนี้ คือ ด้วย เอาพันธุ์ไก่ไข่มาให้ ใช่ได้ เราก็ ผั ได้ทั้ง วย ไก่ได้ทั้งไข่ ใช่ค่ะ ทั้งกินทั้งขาย ค่ะ มีพันธุ์ผักก็มาแจกพันธุ์ผัก ค่ะ แล้วทำในรูปแบบของ ที่ พวก ขาย สหกรณ์อะไรต่างๆ ที่เรียนรู้เรื่องบัญชีครัวเรือน พวกนี้มีไหมคะ บัญชีครัวเรือนมีแต่ยังไม่เป็นภาพรูปของสหกรณ์เนี่ย ค่ะ แต่ว่าขายตามตลาดนัดนะคะ ค่ะ เพราะว่า แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เปลี่ยน โอ้โห ไป เปลี่ยนมากอย่างมากค่ะมากที่สุด พี่ศิวพันธ์ มากด้วย อธิบายให้เห็นชัดๆหน่อยว่าเปลี่ยนยังไงจากยังไง จากที่เคยมีรายได้เท่าไหร่เป็นกี่เท่าของเดิม จากรายได้ที่เคยปีละครั้งใช่ไหมคะ ค่ะ ปีละครั้งแล้วว่าชีวิตครอบครัวส่งลูกเรียน ต้องใช้ในส่วนของรายได้ที่เป็นปีอะค่ะ อืม แล้วหลังจากที่เราได้โครงการนี้เข้ามา ก็ได้ชีวิตที่แบบสุดยอดนะคะ เพราะว่าอาชีพที่เราทำอาชีพเสริมเนี่ยก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินออมที่รายได้เป็นรายได้ประจำปีอะ ส่งลูกเรียนหนังสือ นะ เก็บ ใช่ เงินอะไรได้หมดเลย ค่ะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน ค่ะ มาก ค่ะ ได้บารมีของพระองค์ท่านจริงๆ เพราะท่านไม่ได้ส่วนตรงนี้นะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้ามองกลับไปตรงนั้น ค่ะ มองไม่เห็น ไม่เห็นเลยว่า ไม่เห็น ชีวิตวันนี้จะเกิด ใช่ ขึ้น จะ ได้ เป็นอย่างนี้ไม่มองไม่เห็นค่ะ ค่ะ คนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคุณแม่ แล้วก็เพื่อนบ้านเดิม ซึ่งเคยเป็นเจ้าของที่ดินเดิม เป็นเกษตรกรที่อยู่ตรงนี้ แต่เดิมเนี่ย เวลาที่นึกถึงพระองค์ท่านคิดอะไรและคุยอะไรกัน เพื่อที่จะบอกต่อลูกหลานคะ ก็ในนามของชุมชนนะคะก็ได้นำโครงการของพระองค์ท่านเนี่ยให้สารต่อในรูปของชาวบ้านว่าให้นำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพระองค์ท่าน ให้นำไปใช้ไม่จำเป็นว่าเราใช้ในเรื่องของอาชีพเกษตรกรแล้ว แต่ยังนำมาใช้ในเรื่องของการดำรงชีวิตได้ด้วยค่ะในส่วนตรงนี้ก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็น้อมนำให้ลูกบ้านนะคะนำไปปฏิบัติ ค่ะ ในฐานะที่เป็นทั้งคนในพื้นที่ แล้วก็ตอนนี้มาดูแลผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ หมู่ 5 ในฐานะผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 เนี่ยก็จะต้องสานต่อเรื่องราว ค่ะ เหล่านี้ต่อไป ค่ะ ด้วย ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ ในพื้นที่ก็มีอะค่ะ อืม เพราะว่าพื้นที่ก็ทำอยู่ติดกับโครงการด้วย ค่ะ อยากให้คุณศิวราพูดถึงประชาชนในพื้นที่อื่นๆ เราอาจจะโชคดีที่อยู่ตรงนี้ และโครงการมาลงตรงนี้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ แต่ว่าที่นี่ก็เปิดให้คนทั่วประเทศ ใช่ เลยมาดูงาน ใช่ และเอาไปท ใช่ ำพอจะบอกวิธีคิดหรือวิธีการทำสารต่อเรื่องนี้ไหมคะว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนในประเทศไทย ไม่ว่าที่ดินคุณจะเป็นยังไง หรือทำอะไรกันมาก่อนก็ตาม สามารถเอาไปเรียนรู้และทำได้จริง ค่ะก็มีหลายพื้นที่นะคะที่เข้ามาดูแล้วเขาได้นำในส่วนตรงนี้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของเขา ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตามของพระองค์ท่าน ๆ นำไปปรับใช้ตามสภาพสิ่งแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆนะคะ แค่เข้าใจหลักการ ใช่ค่ะ ก็เอาไปใช้ได้ ใช่ค่ะใช่ อืม มีพื้นที่ทุกเยอะค่ะที่ประสบความสำเร็จด้วยใน ค่ะ ในด้านนี้ เพราะว่าที่พี่เขามาดูงานแล้วได้จากการที่เราถามที่เราไปศึกษาหรือว่าที่เราเข้ามาดูต่ออะไรอย่างเงี้ยที่เขานำมวลชนหรือนำประชาชนเขาเข้ามาดูอะค่ะ เราก็ติดตามผล ใช่ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ใช่ ปรากฏว่าก็ได้ผลหลายพื้น ค่ะ ที่ ที่ออกในทีวีเขาก็เหมือน ค่ะ กับว่าได้นำตรงเนี้ยค่ะไปใช้ที่เขาหลาย ๆ พื้นที่ที่เขาออกทีวีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ค่ะ ชื่นใจ ใช่ เพราะว่า ค่ะ เราอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ต้น ค่ะ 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 แล้วก็เชื่อว่าที่นี่ก็คงจะต้องเป็นหลัก แล้วก็เป็นห้องเรียนชีวิตที่ยั่งยืนต่อไปใช่ไหมคะ พระองค์ท่านก็ได้ดำรัสไว้ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องทำโครงการของพระองค์ท่านเนี่ยถึง 100%เพียงแค่ 10%หรือไม่ถึงก็เท่ากับว่าท่านน่ะ ได้ ได้ ทำ ท แล้ว ำได้ทำแล้วทำแบบอะไรอ่ะ ดำเนินรอยตามเรื่องพระยุคลบาทแล้วใช่ไหม ใช่ คะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ศิวรามาก ๆ ค่ะ ที่บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ความเป็นมา แล้วก็ความรักความผูกพันของคนในพื้นที่ที่มีต่อโครงการนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทุกคนตั้งใจจริง ใช่ ศึกษาแล้วก็ ค่ะ ปฏิบัติตามอย่าง ค่ะ จริงจัง ใช่ ถึง ค่ะ ได้ประสบผลสำเร็จด้วย ใช่ นะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่ศิวรามาก ค่ะ ๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะพี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าที่จะตามไปอีกบ้านหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าของที่ดินเดิมที่มีส่วนสนับสนุนให้เกิดโครงการที่เป็นตัวอย่างห้องเรียนชีวิตของการทำทฤษฎีใหม่นะคะ โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสักครู่หนึ่งค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นตำนานของการจัดซื้อที่ดิน เพื่อ
พื่อที่จะทำโครงการในการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เป็นตัวอย่างของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ เราฟังเรื่องราวอะไรต่างๆ เกี่ยวกับมูลนิธิและโครงการที่นี่ไปแล้ว บ้านหลังนี้แหละค่ะ คือตำนานเล่าขาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาพบกับเจ้าของบ้านนะคะ คุณตาสมจิตเท้าครุฑอายุ 84 ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณตา ต้องเล่าให้คุณผู้ชมกับหนูฟังหน่อย ครับ เมื่อปี 2531 เห็นเขาบอกว่าทางมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยด้วยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำริให้กรรมการมูลนิธิชัยพัฒนานำโดยดรสุเมธ ตันติเวชกุลและกรรมการอีก 4 ท่าน มาหาซื้อที่ดินติดกับวัดมงคล และภายหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน นามวัดเป็นวัดมงคลชัยพัฒนาเพื่อนำไปพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ และหนึ่งในแปลงที่ดินที่เจ้าของได้ขายให้มูลนิธิก็คือบ้านของคุณตา คุณตามาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ เว้ยเกิดนี่แล้ว ก่อนที่นี่เลยค่ะ มีคนเดียวนะเกิดที่นี่นอกนั้นพยงมาอยู่ทั้งนั้นเลย ค่ะ ถามมาได้บุเรียน ค่ะ รับรองเลย คุณตาอยู่ที่นี่ก่อนหน้าที่จะแบ่งขายที่ดินให้มูลนิธิ โอ้ย นี่อ มา ยู่ อยู่ กัน ตั้งยังไม่เกิน ค่ะ ยังไม่เกินหรอกนี่เป็นมาเกิดนี่ละ ค่ะ ที่ดินตอนแรกเนี่ยคุณตามีที่ดินอยู่เท่าไหร่เยอะไหม ก็มันก็ รวมๆ แต่ หลายๆ แต่ คน พ่อมันก็มีกันมันก็มีเยอะอยู่ ค่ะ แต่ตอนนั้นมันแยกกันไปลูกหลานก็แบ่งกันคนมันก็เหลือเยอะแล้วตอนนี้ ค่ะ คุณตาทำการเกษตรอะไรคะปลูกอะไรบ้างแถวนี้ โอ้ยตอนนั้นตอนก่อนเลยตอนนี้ เมื่อก่อนเลย แต่ก่อนนั้นก็ทำเขาทำ ปลูก นา ข้าวทำนาค่ะทำอะไรอีกคะ ทำนาตอนตัดต้นข้าวแล้วก็ทำสวนครัว อืม ทำปลูกผักปลูกหญ้ากินแต่นั้นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่าง ค่ะ ตอนนี้เลี้ยงบ่ได้แล้วทำบ่ได้เลยปลูกผักก็ต้องฉีดยาถ้าปลูกฉีดยาบ่ได้กิน ทำไมอะคะ ไอ้ตัวเพี้ย แมลงเยอะ เยอะแมลงมันเยอะ แต่สมัยก่อนนี่ปลูกเมื่อปลูกกินเมื่อยำเด็กหนาปลูกถั่วนี่ก็เอาน้ำใส่ข้าวไปหดมันก็หนี อันนี้มาไปฉีดยาฉีดทั้งหมดเลย ศัตรูพืชมันดุขึ้นนะคะ ใช่ ค่ะ คุณตาขาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อปี 2531 เนี่ยที่ทางดรสุเมธกับกรรมการมูลนิธิที่มาหาซื้อที่ติดกับวัดมงคลเนี่ยเรื่องตอนนั้นเป็นยังไงคะคุณตา นั้นก็ถ้าเห็นท่านบอกว่าคนใจบุญให้มาซื้อ ไม่รู้ว่า ไม่ ใคร ที่ไม่รู้แล้ว ไม่รู้เลยแล้ว ไม่รู้ว่าในหลวง ไม่พร้อมดรวิวัฒน์แกไปเห็นปฏิทินอยู่หน้าห้องครัว5 คน6ทั้งในหลวง ท่านบอกว่าลุงขอดูปฏิทินหน่อยทีนี้มาแกก็เอามาให้ดูไม่ดูถามว่านี่ใครเรียกไปรู้ได้ไงรู้ตอนนั้นตอนวิทยุก็ไม่มีโทรทัศน์ก็ไม่มี มานี่ท่านก็ใช้ใส่ถุงดรสุเมธเราก็ไม่รู้เลยที่ใส่เลยพลวิมลศักดิ์ก็ไม่รู้นึกซื้อที่ใส่ไอ้อาจารย์ประโมทเราก็ไม่รู้ อาจารย์ประโมทไม้กลาดดรสุเมธ ตันติเวชกุลอยู่ในปฏิทินที่ที่ตามเสด็จในหลวง นั่นแหละ แต่ว่าคุณตารู้จักแต่ในหลวงใช่ไหม ไหน รู้จักในหลวง แต่ไม่รู้จักท่านอื่น ปฏิทินรู้ที่ ในหลวง ถ้าไม่รู้ก็หมดแล้วไม่มีตังค์ไม่มีอะไรใช้แล้วตังค์ไม่มีแล้ว ที่ ๆรู้จักแต่ในหลวงไม่รู้จักท่านอื่นๆ ที่ตามเสด็จอยู่ในปฏิทินอะไรยังไงต่อ ทีนั้นก็ถามงานถามตื้อที่ บอกว่าโอ้ยขายไม่ได้หรอกเอาไว้ให้ลูกให้หลานเอาไปนะลุงเอาเถอะแต่ว่าคนใจบุญซื้อไม่เอาไปไหนหรอกจะเอาทำให้ลูกให้หลานดู ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอีก แล้วก็พอรู้ในวันในหลวงโอ้โหน้ำตาไหลเลย รู้ได้ยังไงว่าในหลวง อาจารย์ยักษ์บอก เอาปฏิทินไง พออาจารย์ยักษ์ไปถือปฏิทินมาให้ เอาป ดู ฏิทินมาให้ดูหมดทุกคนนะอยู่นั่นหมดดรสุเมธอาจารย์ประโมทแล้วก็คนเมืองมันศักดิ์แล้วก็อาจารย์ยักษ์ก็2 คนนั้นไม่ต้องพูดแล้ว รู้เลย ว่าคือมาหาที่ให้ใครเลยรู้เลย พอรู้แล้วเอา น้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลเสียขนลุกหมด
โอ้ยเราเกิดมามันตันขึ้นมา เกิดมา ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนาะก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ถึง50หรอก ค่ะ เราด้วยสมัยก่อนมันก็ทุกข์ยากเนาะหากินบ้างอะไรบ้าง หาเรื่องครอบครัว ทีนี้มานะเจ้าฟ้าจะเป็นมาถามมาอยากได้ที่ เราก็ดีใจ จะได้ให้ลูกหลานดูต้องเป็นตัวอย่างลูกหลาน มันก็ไม่เอาสมัยนี้ไปทำงานหมด เขาก็ไม่ทำการเกษตรกันแล้ว ลูกหลานก็ ใช่ เลิกเรียนหนังสือแล้วไปทำงาน ใช่ไปเรียนแล้วก็ต้องเอาค่าเรียนคืน ค่ะ พอทราบว่าเป็นมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งมาหาซื้อที่ให้โครงการ ใช่ ซึ่งก็เป็นโครงการที่มาจากพระราชดำริของใน คน หล ทาง ว นี้ ง เขาไม่รู้กันหรอกเราก็พอตกลงกัน ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวอำเภอจะมาอยู่ด้วยท่านถามมาเห็นได้อำเภอไหม ค่ะ ตอนนั้นอำเภออยู่ ก็ไม่เคยเห็นผู้ว่าเคยเห็นไหมไม่เคย เดี๋ยวจะให้ลุงเห็น นะโรงพยาบาลก็เดี๋ยวจะลุงก็ไม่ต้องไปสระบุรีแล้ว โอ้เมื่อก่อนนี่ไปโรงพยาบาลที่สระบุรีเลยเหรอคะ โอ้ยต้องไปสระบุรีเนาะที่นี่แถวนี้ไม่มี แถวนี้ไม่มีเลย อนามัยไม่มีต้อง ต้องเข้าเมืองอย่างเดียวเลย ใช่ อ่า ไปสุขศาลาแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วมาหาแล้วผู้ว่ายังพอเริ่มโครงการ32เนาะ ค่ะ 32ผู้ว่ามาแล้ว มันนอนอยู่ที่นี่ว่าผู้ว่า ค่ะ มันนอนทำช่วยทำปลูกต้นไม้ปลูกอะไรแกมาช่วยผู้ว่าอภัย มันนอนนี่แหละ ท่านอภัยจันทนะจุลกะ นั่นแหละเราจำไม่ได้เราพูด ค่ะ มันลิ้นไม่ไป มั จ น นทำงานการไปไม่เป็น มันนานแล้วด้วยคุณตา มัน ปี ไม่นาน 32ด้วยนะปี 32 ปี3คือปี31เนี่ยผู้ใหญ่มาถามหา ใช่ ที่ ใช่ ก่อน เสร็จพอขายที่แบบกี่ไร่ที่ให้มูลนิธิไปเนี่ยที่ 32 ไร่ 2 งาน 32 ไร่ 2 งาน ก็คือขายให้มูลนิธิไปค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอปี 32 ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เริ่มมากัน แล้วก็มาเริ่มสร้างโครงการเลย คุณตาขาพอมันเป็นโครงการแบบนี้แบบที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยคุณตาได้ไปช่วยอะไรเขาอีกบ้างไหม โอ้ยไปช่วยทุกอย่างแล้ว ทำอะไรบ้างคุณตาไปช่วยอะไรบ้าง ครั้งแรกนะพอขุดจะปลูก แล้วตาก็ไปวัดหลุม ค่ะ ให้เขาขุด ขุดสระ ขุดนี่ขุดไอ้ ขุดอะไร ต้นไม้ นะ ปลูกต้นไม้อะ อ๋อค่ะ ไปวัดขุดหลุมไปปลูกไปช่วยทุกอย่างต้อง6-7 เดือนมันจะช่วยฟรี ค่ะ มันไม่มีคนงาน มันไม่มีคนคุณ ใช่ ตาก็ต้องไปช่ว กับ ย ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้อีโนยเลยก็มีแต่กำนันเนี่ยกำนันชัยนะแก ค่ะ แกรู้เรื่อง ค่ะ แกมาช่วย ค่ะ รดน้ำรดอะไร แปลว่าช่วยอยู่หลายปีกว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง ใช่ แบบที่เราเห็นทุกวันนี้ เฮ้ยยังแต่ตอนนี้มันสบายแล้วมัน ไม่ต้องทำอะไรละ มันมีแต่ร่มอยู่อย่างเดียวแต่ตอนนี้ชนประธานก็ขุดทิ้งหมดต้นไม้เขาบอกเดี๋ยวปลูกทำไม ค่ะ จะปลูกทิ้ง ค่ะค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้วอยากให้คุณตาสรุปหน่อยว่า โครงการเนี้ยที่มูลนิธิชัยพัฒนามาทำเนี่ย แล้วใครต่อใครมาดูงาน ใช่ มัน ใช่ มีประโยชน์ยังไงบ้างคุณตา มันจะกำไรตา คนไหนเห็นก็เอาไปทำแบบอย่างไง อืม ที่ไหนเขาจะเอาก็มาดูที่นี่ บางทีเขาก็หลงมาบ้านนี่เขาแบบอันนี้มันขยายคนแรกไง ค่ะ เขาก็มาดูที่นี่มาทุดีที่ก็ไปในสวน แต่ก็สมัยที่ทำใหม่ๆมันเป็นกับของเกษตรหมดทั้งหลังบ้านหลังเบิ้ลหมด ค่ะ ตอนนี้พอเจ้าของทำไม่ได้มันก็ไปตามเจ้าของมัน ค่ะ เรียกว่านอกจากจะเป็นเจ้าของที่ดินเดิม ที่ขายที่ให้มูลนิธิแล้ว ยังเป็นเกษตรกรที่ขยายผลจากโครงการที่พระองค์ท่านสอนด้วย แล้วก็มาเป็นคนแรกเลยที่ทำแบบนี้แบบที่พระองค์สอนทำแล้วมันดีกว่าเดิมยังไง มัน คุ ก็ ณตา ดีมันก็ได้กินได้ขาย ไม่อดเงิน มีกินตลอดทั้งปี นี่แต่สมัยตอนทำแรกๆนะกล้วยก็ได้ขายฝรั่งมะพร้าวน้ำหอม ค่ะ ได้ขายหมดต้นตายหมดปลูกไว้300 กว่าต้นมะพร้าวน้ำหอม ค่ะ
เอาพวกบ้านก็เสียก็ขายคนเดียว ค่ะ เอามีรถลูกสาวก็ซื้อรถ3 ล้อรถ3 ล้อเที่ยงให้ก็เอาบรรทุกไปขาย ค่ะ นี่ตัวส้มโอนี่ว่าจะตัดทิ้งแล้วก็บอกไม่ต้องตัดแล้วเอาไว้ไว้เมื่อปลูกใหม่ๆมันดกนะส้มฝรั่งนั่นดกจังเลย คุณตาค่ะคือถ้าเกิดว่าทำแบบทฤษฎีใหม่อย่างที่ในหลวงสอนเนี่ยคืออยู่ได้ อยู่ได้ พอมี อยู่ได้ พอกินได้ตลอดทั้งปีจริงๆเหรอคะคุณตา อยู่ได้ต้องทุนมีด้วย อ่า ถ้าทุนไม่มีไปไม่ได้แล้ว ค่ะ แล้วต้องมีแรงคนทำด้วยถูกต้องไหมคะ ใช่ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขามาเรียนรู้แล้วจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็ต้องมีกำลังแล้วก็ค่อยๆทำตาม ใช่มี อัตภาพตัวเอง มันก็ต้องมีทุนบ้างทุนไม่น้อยนะ200,000นี่ไม่อยู่หรอก ค่ะ นี่ถมที่นี่นะนี่ทุ่งนานะ ค่ะ ที่อยู่เนี่ย นี่เดิมนี่เป็นทุ่งนา ทุ่งนาหมด ค่ะ ใน ถมเอา โครงการก็ทุ่งนาหมด ถมขึ้นมา นี่ไปเอาดินขุดอ่างขึ้นห้วยขาวเขาทางมูลนิธิบอกไปเอาดินอ่างมาทำเลย ค่ะ เอามาดินอ่างมา100 กว่ารถยัง100 กว่ารถ ค่ะ แล้วทีนี้ไอ้ก้าไม้ไงก้าไม้ก็มะพร้าวมะม่วงนี่ซื้อถึงทางการเขาก็ให้แจกให้มันจะพอทำอะไร ก็ต้องซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ค่ะ แล้วจ้างคนงานอีก ค่ะ แต่ว่าคือถ้ามีทุนมีกำลังและ ใช่ ทำตามที่ในหลวงสอนเนี้ย ใช่ อยู่ ใช่ ได้เลย อยู่ได้ อยู่ได้ยาวเลย นี่สำคัญมันไอ้มะพร้าวเนี่ยนะพอโตหน่อย ไอ้ตัวไอ้แมงกวางมันกินหมด อ๋อ ดีตายหมดบุกไป300 กว่าต้นนี่เหลืออยู่ไม่กี่ต้น ค่ะ แล้วเจ้าของก็ไม่ได้รู้ตอนนี้ก็ปล่อยตามเรื่อง ค่ะ เอาแต่ที่ต้นยัง ค่ะ กระทบ คุณตาขาสุดท้าย ในหลวงสวรรคตละคุณตาอยากจะพูดถึงในหลวงยังไงบ้างรำลึกถึงพระองค์ท่าน นึกถึงพระองค์ท่านยังไงบ้าง มันก็ธรรมดาการตายเนาะเราก็ตาย เกิดมาแล้วต้องตายก็แก่เก็บเจ็บตายนะครับมันธรรมดานี่เราตัดสินใจได้ว่าเราก็ตายใครก็ตายเหมือนกันท่านก็ตาย มันไม่อยู่คำฟ้าสักคนหรอก ต้อง ตาย ทำใจ ทำใจ ถ้าเราแก่เราจะไปเสียใจยิ่งไปใหญ่ ไม่ได้เราต้องคนที่มาเปิดทายลุงคิดยังไงลุงตัดสินใจได้แล้วตอนนี้ตอนแรกๆก็เสียใจ ค่ะ ในเสียงเลยตายก็ได้ยินข่าวก็โทรทัศน์ไงเสียใจ ค่ะ มาคิดได้ไม่ต้องเราก็ตายแกก็ตายท่านก็ตาย เด็กเล็กเด็กน้อยก็ตาย อืม ตายเหมือนกัน ไม่ว่าแกว่าหนุ่มก็ต้องตาย มันกุศลธรรมมา ค่ะ ต้องเกิดมาแล้วถ้าไม่ตายก็เต็มแผ่นดิน เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ เป็นนี่เอาธรรมะมาข่มใจ ใช่ ให้ ใช่ ให้ ต้อง ทำใจ ใช่ ได้จะได้ไม่เศร้าใช่ไหม ใช่ คุณตา ไม่ พอ ต้อง พอตัดใจได้แล้วเนี่ยจะสอนลูกหลานถึงในหลวงยังไงคะสอน ครับ ลูกสอนหลานสอนเด็ก ๆ ที่เขาดูคุณตาอยู่เนี่ย จะสอนเขายังไง ให้ทำดีตามรอยในหลวงยังไงบ้าง ต้องทำดีอย่างเดียว ค่ะ เนี่ยทุกวันนี้ทั้งแต่อยู่ตั้งโครงการลงเนาะอายุ50เท่าไหร่เนาะสวดมนต์ยังไม่หยุดเลยตอนนี้แล้วเขาบอกคนมาถามว่าสวดมนต์ก็สวดให้หลวงบ้างให้เราบ้าง ค่ะ แต่ตรวจแล้วก็ตรวจน้ำให้แก ค่ะ ไม่มันไปว่าไปฟังพระสวดก็ไม่ได้วัดไปไม่ได้ ค่ะ ตอนกลับมาไม่ได้ตาลาย เดี๋ยวลมตาย ก็เลยสวดมนต์เองอยู่ที่บ้าน โอ้ยสวดทุกวัน แล้วก็อุทิศ เช้า ถวาย เออ พระอง เช้า ค์ เย็ ท่าน น ค่ะ เช้าเย็นเนี่ยต้องสวดทุกวัน ค่ะ ไม่เอามากเอาน้อย ค่ะ ไม่ ค่ะ แล้วสอนให้เด็กๆ ลูกหลานทำความดี ใช่ ตามแบบพระองค์ท่าน เพราะว่า สอ คน นเนาะ คนไหนทำไม่ดีก็สมัยนี้ไม่ได้แล้วมีจะไปปล้นแต่สมัยก่อนนี่ปล้นกันเยอะนะ ค่ะ วันละ2-3 หลังคืนละ2-3 หลังคา ค่ะ สมัยนี้มันไปปล้นมันปล้นกันโดนจับ อืม ไอ้ป้ายวงจรไอ้วางไอ้ป้ายวงจรมี อืม จับได้หมดไม่อยู่ได้ ค่ะ แล้ว เดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรปิด ใช่ นะค่ะ ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำดีกัน
นั่นแหละคนที่บวชพร้อมกันเขาบอกว่าโอ้ยสมัยท่านปล้นเขาไงปล้นไปจับไปเสียมากก็ได้ไม่ท่านบอกว่าไม่เอาบวชดีกว่า เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณตามมากๆนะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวที่จะเป็นตำนานสืบทอดกันต่อไป นอกจากนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เรื่องราวของคุณตาและครอบครัวนี้เท่านั้นที่ได้มีส่วนในการช่วยส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ของมูลนิธิชัยพัฒนาให้เป็นโครงการทฤษฎีใหม่ตัวอย่างที่ใครๆต่อใครเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อที่จะมาเรียนรู้เรื่องนี้เท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่คุณตาได้ให้ข้อคิดไว้ก็คือเรื่องของการทำความดี แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงสอนได้พระราชทานแนวทางพระราชดำริต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและแผ่นดินนี้เอาไว้นั่นเองค่ะขอบพระคุณคุณตามากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ โอ้ย ค่ะ วันนี้คุณตาและดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ